ขอขอบคุณคลิปจากช่อง SR ปิโลด้วยวอกกี้โชว์ตอนเจ้าดวงอาทิตย์ไปดูกันเลยโอ้เพื่อนวันนี้มันโคตรร้อนอ๋อมันร้อนเหมือนกันอ๋อโอ้จะละลายเลยแหละดูนั่นสิมันมีที่ร่มไปกันเลยปุ๊บฟุชนี่มักกี้ฉันร้อนมากเลยนะมักกี้ไปซ่อมแอร์ฉันหน่อยนะถ้ามึงไม่ซ่อมฉันจะต้องนอนตายตาหลับแน่มึงเผาพันเลยไปกูดีว่าไงนะมึงเผาพันเลยไปกูดีเฮ้ยฉันจะโทรแจ้งตำรวจบอกว่าเผาไปดูดิโอ้ได้สบายดีเด็กเอาไปฉันคือรสไอศครีมจ้าครับปุ๊บสงสัยเราต้องรอแล้วสินะรอแล้วมึงต้องตายแน่บอกกี้มึงต้องตายโอ้นี่แน่จึ๊บปึ๊บเฮ้ยได้แล้วเฮ้ยวันดีต้องการอะไรเหรอคุณคือไอศครีมแมนใช่แล้วฉันเองต้องการอะไรเหรอจ๊ะเจ้าหนูผมขอไอศครีมหนึ่งถ้วยผมขอไอศครีมหนึ่งถ้วยได้เลยไอศครีมหนึ่งถ้วยนี่ถ้วยใหญ่สำหรับเธอเลยนะจ๊ะนี่นะไม่ไอศครีมแมนโมกี้จะกำลังเลยทนไม่ไหวแล้วนะเว้ยปังเมื่อกี้ยิงใส่ฉันเหรอโอ้ไม่นะเมื่อกี้เรากำลังจะตายดูนั่นไปหลับที่แสงเงาแล้วสวัสดีเมื่อกี้ขอบคุณช่องจาก SR ปิโลด้วยจะเจอกันนะ